สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการเรื่องเล่าหลากตำนานบทความบรรยายเสียงวันนี้เรามาฟังเรื่องเจ้าแม่กวนอิมอวโลกิเตศวรนำไห้กันค่ะเรื่องเจ้าแม่กวนอิมเรารู้จักกันทั่วไปว่ามีองค์เดียวคือพระนางเหมียวซันองค์สีขาวอายุประมาณ 1,000 กว่าปีแต่หลวงปู่ลำได้พบเจ้าแม่กวนอิมองค์เก่าแก่ที่สุดเป็นพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์อายุ 70,000 ถึง 80,000 ปีองค์สีเขียวมรกตเพราะอยู่ในทะเลสีเขียวมาตลอดเรียกกันว่าเจ้าแม่กวนอิมนำไห้ใบหน้างามเลิศมือถือพัดมิได้ถือโถน้ำมนต์ท่านได้บัญชาจากเบื้องบนให้นั่งภาวนาอยู่บนภูเขากลางทะเลลึก7 วัน 7 คืนเพื่อช่วยพี่ชายซึ่งถูกสอนศัตรูนอนซมอยู่ใต้ก้นทะเลพอภาวนาได้ครบทะเลก็แหวกเป็นช่องจากพื้นผิวน้ำไปถึงก้นทะเลลึกเห็นพี่ชายถูกสอนปักอกนอนสิ้นสติอยู่ก็ลงไปอุ้มขึ้นมาช่วยรักษาจนพี่ชายฟื้นคืนสติรอดตายไปแล้วท่านก็หายสาบสูญไปเลยมีคนเห็นอีกทีก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรประทับบนเมฆสีเขียวองค์สีเขียวลงมาจากบนฟ้าโน่นเป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์แรกก่อนองค์ขาวนี่เป็นคำกล่าวของหลวงปู่ลำสิริธรรมโมซึ่งท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นพระที่เก่งทุกอย่างมีพลังอำนาจจิตสูงมียาดีรักษาโรคมีคาถาอาคมสักเลขยันต์มีวิชาทำตะกรุดใต้น้ำผู้คนทุกชนชั้นต่างมาให้ท่านช่วยสงเคราะห์ท่านต้องสงเคราะห์พลแทบไม่ได้ฉันไม่ได้พักผ่อนหลับนอนกว่าจะรักษาเสร็จ3-4 ทุ่มบางทีตี 2 ตี 3ยังมีโยมมาเคาะกุฏิให้ช่วยด้วยมีเมตตาท่านจะช่วยโดยไม่เรียกร้องเงินทองชาวสิงคโปร์ศรัทธาและมากันมากมาทุกปีเพราะหัวหน้าที่พวกเขาถือเป็นอาจารย์ตั้งสำนักใหญ่อยู่ในสิงคโปร์คอยช่วยเหลือผู้คนสารพัดมายอมรับนับถือหลวงปู่ลำเป็นอาจารย์ใหญ่มาขอยาขอวิชาไปช่วยคนของเขาในสิงคโปร์และขอให้พาไปปฏิบัติธรรมนำพบเจ้าแม่กวนอิมที่ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเจ้าแม่กวนอิมเขียวบอกว่าท่านเคยอยู่ที่ถ้ำนั้นสมัยเป็นทะเลลึกเมื่อ 7-8 หมื่น ปีก่อนภูเขานี้ไม่มีใครรู้จักนอกจากหลวงปู่ลำเพียงองค์เดียวเท่านั้นที่รู้ว่ามีเจ้าแม่กวนอิมเขียวอยู่ลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่ลำบอกถึงที่มาซึ่งอาจารย์ชาวสิงคโปร์ผู้นั้นติดตามหาหลวงปู่ลำจนพบแล้วพากันไปนั่งกรรมฐานส่งจิตออกไปสัมผัสเจ้าแม่กวนอิมเขียวจนได้พบจริงๆจึงเชื่อแล้วพากันมาไหว้ทุกปีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบางคนศรัทธามากถึงกับขอบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่วัดสามัคคีธรรมอยู่กับหลวงปู่ลำเจ้าแม่กวนอิมเขียวที่เขาชะโงกเล่าให้หลวงปู่ลำฟังจากการสัมผัสท่านด้วยจิตขณะนั่งกรรมฐานที่ถ้ำเขาชะโงกแล้วน้อมจิตขอพบท่านย้อนไปเมื่อ 70,000 ถึง 80,000 ปีที่ผ่านมาตรงเขาชะโงกเป็นทะเลลึกตอนหลังๆพื้นดินสูงขึ้นทะเลถอยรุ่นลงไปท้องทะเลก็กลายเป็นดินดอนและเป็นเมืองให้ผู้คนได้อยู่อาศัยสืบมา
ในอดีตมีเมืองสองเมืองเป็นศัตรูกันรบพุ่งชิงความเป็นใหญ่กันมาโดยตลอดเพราะต้องการครอบครองทะเลตรงนี้เมื่อเจ้าแม่กวนอิมเกิดเป็นธิดาเจ้าเมืองหนึ่งพอเติบใหญ่ขึ้นก็พยายามสมานสามัคคีระหว่างเมืองทั้งสองให้เลิกเป็นศัตรูกันอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขก่อนหน้านั้นพี่ชายของพระนางถูกสอนนอนจมอยู่กับทะเลมีเทวดามาบอกให้พระนางนั่งกรรมฐานบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นเวลา7 วัน 7 คืนจึงจะสามารถช่วยชีวิตพี่ชายได้พระนางก็กระทำตามนั้นพระนางได้บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่บนเกาะกลางทะเลลึก7 วัน 7 คืนจนครบปรากฏทะเลตรงนั้นแยกออกเป็นช่องมองเห็นร่างพี่ชายถูกสอนนอนก้นทะเลจริงๆจึงลงไปอุ้มพี่ชายขึ้นมาแล้วขอเทพช่วยให้พี่ชายฟื้นคืนชีพด้วยซึ่งคำร้องขอของพระนางก็สำฤทธิ์ผลพี่ชายฟื้นคืนชีวิตดังเดิมหลังจากนั้นพระนางก็หายไปโดยไม่มีใครทราบว่าไปณที่ใดและผ่านไปนานเท่าใดก็ไม่ทราบได้กลับมาอีกครั้งท่านประทับบนก้อนเมฆสีเขียวร่างพระนางก็เขียวด้วยปรากฏว่าท่านได้บรรลุเป็นพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์มีนามเจ้าแม่กวนอิมเป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์แรกที่ปรากฏขึ้นเมื่อ 70,000 ถึง 80,000 ปีแล้วส่วนเจ้าแม่กวนอิมที่นับถือกันทุกวันนี้ประวัติว่านามเดิมคือพระนางเหมียวซันองค์สีขาวพระพุทธเจ้าของเรามีอายุมากกว่าเจ้าแม่กวนอิมขาวเพราะท่านอุบัติขึ้นเกือบ 3,000 ปีสมัยพระพุทธเจ้าของเราอุบัติขึ้นยังเคยกล่าวถึงเจ้าแม่กวนอิมอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ว่ามีขึ้นแล้วในโลกจึงพอสันนิษฐานได้อย่างหนึ่งว่าไม่ใช่พระนางเหมียวซันเพราะตอนนั้นพระนางเหมียวซันยังไม่เกิดหลวงปู่ลำเผยถึงการสัมผัสกับเจ้าแม่กวนอิมเขียวตอนท่านมาปรากฏให้เห็นเจ้าแม่กวนอิมเขียวบอกว่าต้องการให้หลวงปู่ลำไปช่วยดวงวิญญาณสักดวงหนึ่งที่กำลังตกอยู่ในห้วงแห่งทุกข์มาเป็นเวลา30 ปีแล้วตั้งแต่ตายไปหลวงปู่ลำบอกไม่รู้จะช่วยอย่างไรหลวงปู่ลำบอกช่วยได้ตามแบบพิธีกรรมทางพระเท่านั้นเจ้าแม่ว่านั่นแหละช่วยด้วยวิธีนั้นแหละที่เขาอยู่ไม่มีพระช่วยแบบนี้ได้และกำชับว่าต้องเป็นท่านเท่านั้นแล้วเจ้าแม่กวนอิมเขียวก็ชักนำให้ญาติของผู้ตายมาพบซึ่งเป็นคนมีฐานะดีระดับเศรษฐีร้องอุทธรว่าได้ทำกงเต็กทำบุญทำทานอุทิศให้ผู้ตายไปมากมายแต่ไม่ได้รับส่วนบุญที่ทำให้เลยไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรในที่สุดก็ช่วยเขาทำพิธีอุทิศกุศลให้ผู้ตายแบบชาวพุทธแต่จะต้องมีเคล็ดในการทำไม่ใช่ทำเวลาไหนก็ได้ผลปรากฏว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยการช่วยเหลือใครต่อใครท่านไม่ได้เรียกร้องเงินทองมาแต่ไหนแต่ไรถ้าถวายก็นำเข้าเรื่องบุญเรื่องกุศลหมดไม่ได้สะสมไว้เป็นของส่วนตนอาหลำหรือเซียนฮูชาวสิงคโปร์จากไม่เคยนับถือพระเมื่อเห็นเข้าก็บอกว่าเพิ่งพบพระแบบนี้เป็นองค์แรกเท่าที่พบพระไทยไปทำพิธีต่างๆในสิงคโปร์ล้วนเรียกร้องเงินทองเก็บเงินเก็บทองกลับมาทั้งนั้นที่ช่วยโดยไม่เรียกเงินไม่เคยเห็นเมื่อพบหลวงปู่ลำจึงศรัทธามากและนิมนต์ไปสิงคโปร์บ่อยๆเมื่อมีปัญหาที่ไม่อาจช่วยใครได้ก็นิมนต์หลวงปู่ลำบินไปช่วยหรือมีเหตุรุนแรงอะไรมีอาถรรพ์ที่ไหนก็พากันมานิมนต์
หลวงปู่ลำได้คิดสร้างโรงเจเพื่อให้ลูกศิษย์ชาวสิงคโปร์ได้มีที่พักและที่ปฏิบัติ จึงได้ริเริ่มสร้างโรงเจและได้แรงศรัทธาจากลูกศิษย์ชาวสิงคโปร์เป็นหลักจนทำให้โรงเจสำเร็จในเวลาอันรวดเร็วโดยตั้งชื่อโรงเจแห่งนี้ว่าโรงเจพระโพธิสัตว์กวนอิมเอาล่ะค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วพบกันกับรายการเรื่องเล่าหลากตำนานกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ